เอาสวัสดีค่ะ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจำไม่ได้ว่าไอ้นี่มันเรียกว่าลูกอะไรหวาลูกอะไรหวามียางด้วยนะฮะก็วันนี้ Make it easy เราก็จะมีเมนูทำเป็นซุปหน่อยละกันเนาะอันนี้มันเขาบอกว่ามันมีเม็ดเหมือนฟักทองเนาะแล้วก็กลิ่นก็เหมือนฟักทองแล้วก็คือกลิ่นมันก็จะเหมือนมะละกอผสมกับฟักทองนะฮะดังนั้นวันนี้เราจะทำซุปละกันเนาะแล้วก็ส่วนผสมที่เราจะใช้เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับตอนนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสิครับพอต้มออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นฟักทองจริงๆนั่นแหละนะฮะไม่ต่างกันเลยครับทีนี้เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยแบบเมื่อกี้นี้แล้วก็เราเอาไปต้มให้มันสุกก่อนนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะเอาไปผัดกับหอมแล้วก็กระเทียมก่อนโอเคดุยโอเคนะครับทีนี้เราก็จะมาทำน้ำสต๊อกกันนะใช้โขลก3 เกลือนะครับในการทำน้ำสต๊อกง่ายมากบอกเลยแล้วมันก็ได้ผลจริงๆมันแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวไม่รู้จะพูดไงเอาประมาณสัก2 ช้อนแล้วกันสำหรับน้ำประมาณสัก1 ถ้วยนะครับผสมน้ำธรรมดาเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้เจ้าทั้งหมดทั้งมวลที่เราปั่นรวมกันครับเอาไปต้มอีกทีหนึ่งนะน้ำประมาณ1 ถ้วยนะครับโอเคไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเติมนะครับเพราะมันจะมีสิ่งที่ต้องเติมอีกในต่อขั้นตอนของการต้มละลายพอเป็นพิธีครับ ละลายพอเป็นพิธีจ้าใช้เลยทีนี้เราจะทำการปั่นครับปั่นทุกอย่างรวมกันค่อยๆไปเพราะว่าเครื่องปั่นของเราใหญ่มากครับใหญ่เกินไปครับอยากจะมีใหญ่กว่านี้ครับแต่ก็ไม่จำเป็นเรามีเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้นนะครับเนี่ยมันก็เกือบได้หมดนะแต่ว่าไม่เป็นไรเอาหน่อยขยักไว้นะครับใส่น้ำสต๊อกลงไปนะครับเพื่อจะปั่นนะครับ
ทีนี้ก็ลองชิมเลยครับปรุงได้ตามสบายเลยครับใส่พริกไทยหน่อยนึงเหมือนภัตตาคารไหมพริกไทยครับภัตตาคารที่มีซูฟักหยอดนิดนึงครับขอดมกลิ่นก่อนโอ้หมดแล้วครับอันนี้หอมเนยอ่ะมีเนยด้วยเปล่าเนี่ยมีสิอร่อยไหมอร่อยนะดูทำหน้าไม่เอาอย่างนี้สิเขาไม่อร่อยหรอเดี๋ยวก่อนนะซุปกะเพราประมาณนั้นเลยครับผมนายอร่อยเปล่าอร่อยมากเลยนายอย่าอวยนะต้องอวยไม่ได้อวยเลยอ่ะนี่เลยโขลก3 เกลือแล้วก็สามารถทำน้ำสต๊อกทำอาหารฝรั่งก็ได้ทำอาหารไทยก็ได้ครับขอบคุณมากที่แวะเวียนมาชมแล้วก็เราจะมีสรรพคุณของไอ้เจ้าผลอะไรจำชื่อมันไม่ได้จริงๆฮะไปดูข้อมูลข้างล่างนะครับว่าเขามีข้อดีอะไรบ้างแล้วนอกเหนือจากสรรพคุณแล้วก็มีลิงก์สินค้าอยู่ข้างใต้ด้วยนะครับไปสั่งซื้อแค่คุณเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาแชร์หรือเข้ามากดไลค์เอาไว้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนสุกัญญาได้อย่างเต็มที่แต่ว่าขอแวะเวียนไปเยี่ยมชมที่เพจของเขาหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มีสิ่งใดที่คุณยังขาดอยู่หรือว่าต้องการเติมเต็มในครัวของคุณก็สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านเลยนะครับมีสุขภาพแข็งแรงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ